เมื่อวานไปเวิร์กช็อป ChatGPT Work ที่งาน TechSource 2026 เนาะOpenAI มาจัดเวิร์กช็อปครับแบบว่า GPT Work มันทำอะไรได้บ้างซึ่งผมสนใจมากก็เลยไปลองเนาะมีสรุป5ข้อที่น่าสนใจมากกว่าการใช้ปกติของเรามาเล่าให้ทุกคนฟังกันข้อที่1เลยทุกคนคือเขาบอกว่าโหมด Voice ของ GPT Work เนี่ยมันโหดมากซึ่งผมก็ไม่เคยใช้คือก็คิดว่ามันคือการเมาส์มอยแบบปกติแต่ตอนนี้ใครใช้ผ่านแนะนำมาใช้ผ่านคอมเนาะเข้าไปที่แบบmacOS Windows ก็ได้แล้วก็กดโหมด Voice แล้วทุกคนก็ที่สุดของการจินตนาการครับเหมือนเราคุยกับจาวิสเมื่อวานเขาพูดไว้อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมนุษย์เราบางทีเราติดที่มันคิดหรือเขียนหรือพิมพ์คีย์บอร์ดออกมาไม่ได้แต่ถ้าเราพูดบางครั้งมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้ในการให้คอนเทกต์ของ AI ซึ่งโหมด Voice ทำมาเพื่อสิ่งนั้นเลยแล้วก็เป็นจุดต่างหนึ่งที่ครอสทำไม่ได้ด้วยเพราะว่า OpenAI มันมีเป็นตัวเดียวที่มันมีโมเดลแบบครบทุกอย่างเนาะเนี่ย Input Voice ที่น่าสนใจมากขึ้นครับที่2หมวดที่Computer Use Computer Use เนี่ยมันคือการเมื่อก่อนมันต้องเป็นแบบแพ็คแพงสุดเนาะตอนนี้มันคือแพ็คที่แบบเรียกว่าถูกลงเวอร์ชันโปรแบบนี้ก็ใช้ได้ถ้าเราใช้ในคอมเราติ๊ก plug in Computer Use สิ่งที่มันจะทำคือมันสามารถไปสั่งคอมกดเมาส์ทำนู่นนี่ให้กับเราได้เปลี่ยน Mac เป็น Dark Mode เป็น White Mode พวกนี้ทำได้หมดเลยแต่ผมว่าก็ Computer Use แล้วยังไงเขาบอกแต่ Use Case ของเขาครับคือเขาก็เป็นคนสิงคโปร์เนาะเขาใช้ผ่าน WhatsApp ใช้ผ่าน Line แบบนี้ซึ่ง Line ไม่มี MCP คือเราต่อ Line ไม่ได้ดังนั้น Computer Use เนี่ยเราสามารถสั่งให้มันไปคอนโทรล Line ได้บางแอปที่เราใช้อยู่ทุกวันแต่มันไม่สามารถต่อ AI ได้Computer Use มันแก้ Use Case นี้ได้แล้วน่าสนใจเนาะอีกอันนึงก็คือเป็นจุดแข็งของ OpenAI เช่นเดียวกันครับคือการที่มีโมเดลที่มันหลากหลายเนาะก็เรียกว่ามันสามารถสร้างภาพได้แล้วกด /image gen ได้มันสามารถสร้างเป็นเหมือนเว็บที่ชื่อว่า GPT Site ได้เนี่ยทุกคนเอาพุทที่มันหลากหลายมากขึ้นทำให้เราคุยกับ AI แล้วเราอยากได้อะไรมันก็สร้างออกมาให้แบบนั้นให้เราได้เลยไม่ต้องมาล็อกว่าคือถ้าใช้ Claude นะต้องไปต่อ MCP แบบไปสร้างภาพนู่นนี่จะลำบากมันจบได้ใน GPT Work เลยอันนี้คือสิ่งที่โหดอันนึงที่ผมชอบเนาะแล้วก็สุดท้ายที่ผมชอบที่สุดก็คือ Connector คือเขาบอกว่าเพื่อให้ GPT ให้ User ครับทำงานง่ายๆใช่ปะโอเคเขาก็เลยทำให้ ChatGPT ครับเรียกว่าขั้นตอนแรกของการใช้ GPT Work Connector ก็คือไปต่อแอปทั้งหมดในชีวิตซึ่ง Connector เนี้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาเรียกมันว่า Plugin ผมถามคนที่มาสอนว่าเฮ้ยเมื่อก่อน Connector ทำไมตอนนี้คุณเรียกว่า Plugin เขาบอกว่าเพราะ Plugin มันเป็นองค์ประกอบของ MCP หรือ Connector ก็คือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไปต่อแอปในการทำงานในแอปนั้นเช่นไปต่อ Canva แล้วก็สร้างสกิลแล้ว Canva ก็สร้างสกิลมา20ตัวอยู่ในปลั๊กอินตัวนั้นทำให้ user ทั่วไปไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยต้อง/สกิลต้องเลือกปลั๊กอินต่อ MCP ไหนดีก็คือทำออกมาเป็นปลั๊กอินเลยอยากใช้แอปไหนปลั๊กอินแอปนั้นมันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมทั้งหมดนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าแซมมันเคยออกมายอมรับนะว่ามันแพ้ครอสนะครับทุกคนแล้วเขาก็ใช้เวลาไปปั้นโคเด็กแล้วก็ไม่ทำอะไรกับ GPT เลยเกือบเป็นปีเนาะทำโคเด็กให้มันแบบเทสแอดวานซ์นู่นนี่เก็บเคสมาทั้งหมดเสร็จแล้วก็โอเคเอาทุกอย่างจริงๆของ GPT ทั้งโมเดลทั้งฟีเจอร์ของโคเด็กทั้งทุกอย่างครับกลับยัดเข้ามาใส่ใน GPT Work ซึ่งมันเลยทำให้ GPT Work เรียกว่ากลับมาทรงพลังและยังง่ายต่อ user แบบ mass ด้วยพอเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ยังใจครอสอยู่แต่บอกเลยว่า GPT เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีของคนที่อยากจะใช้ Agentic AI ในยุคนี้แค่คุณชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไรครับพิมพ์ไปใน Chat GPT ผมเชื่อว่ามันจะหาวิธีตอบทุก use case ในเชิง business ให้กับเราแน่นอนไปลองใช้ได้กันได้ทุกคนกับ GPT Mode Work